สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมุมใหม่ครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเทคนิคการปลูกพริกให้ได้ผลผลิตดีเยี่ยมลดปัญหาแมลงกวนใจด้วยหลักการที่เรียกว่าการปลูกพืชแบบพึ่งพาอาศัยกันหรือ companion planting ครับการปลูกพืชแบบพึ่งพาอาศัยกันคือการสร้างสังคมของพืชที่เกื้อกูลกันซึ่งจะช่วยไล่แมลงศัตรูพืชดึงดูดแมลงผสมเกสรเพิ่มสารอาหารในดินและช่วยให้ต้นพริกของเราเจริญเติบโตได้อย่างแข็งแรงครับสำหรับพืชที่ควรปลูกคู่กับพริกหรือที่เราเรียกว่าพืชคู่หูมีหลายชนิดที่น่าสนใจเลยครับแบ่งเป็นกลุ่มๆดังนี้ครับกลุ่มสมุนไพรเช่นโหระพากระเพราและเบซิลเป็นคู่หูที่ดีมากครับเพราะกลิ่นของมันจะช่วยไล่เพลี้ยไรแดงและแมลงหวี่ขาวแถมยังมีข้อมูลระบุว่าการปลูกเบซิลใกล้ๆจะช่วยชูรสชาติของพริกให้ดีขึ้นด้วยครับนอกจากนี้สมุนไพรอย่างโรสแมรี่ไทม์ดิวผักชีลาวและพาสลีย์ก็ช่วยรักษาความชุ่มชื้นหน้าดินและดึงดูดแมลงนักล่าที่มีประโยชน์มาช่วยกำจัดศัตรูพืชได้ดีครับกลุ่มดอกไม้แนะนำให้ปลูกดาวเรืองเพราะรากของมันจะปล่อยสารที่ช่วยป้องกันไส้เดือนฝอยทำลายรากพริกได้ครับหรือจะเป็นดอก Nasturtium หรือดอกลิ้นมังกรที่ทำหน้าที่เป็นพืชล่อแมลงหรือพืชเสียสละโดยมันจะดึงดูดเพลี้ยและหนอนมาเกาะที่ต้นของมันแทนเพื่อปกป้องต้นพริกของเราให้ปลอดภัยครับกลุ่มพืชผักอื่นๆเช่นกระเทียมหอมหัวใหญ่ต้นหอมและกุยช่ายซึ่งเป็นพืชตระกูลหอมจะมีกลิ่นฉุนช่วยขับไล่แมลงศัตรูพืชและป้องกันเชื้อราครับหรือการปลูกแครอทและแตงกวาก็เป็นทางเลือกที่ดีครับเพราะจะทำหน้าที่เสมือนวัสดุคลุมดินที่มีชีวิตหรือ living mulch ช่วยรักษาความเย็นและควบคุมวัชพืชโดยที่ระบบรากจะไม่แย่งอาหารพริกครับแต่ในทางกลับกันก็มีพืชที่ไม่ควรปลูกใกล้พริกหรือเป็นคู่อริกันด้วยนะครับเพราะอาจจะแย่งสารอาหารหรือนำโรคร้ายมาสู่แปลงพริกของเราได้แก่เฟนเนลหรือยี่หร่าถือเป็นพืชที่ไม่ควรปลูกใกล้พริกที่สุดครับเพราะมันจะปล่อยสารเคมีที่ยับยั้งและชะลอการเจริญเติบโตของพริกครับพืชตระกูลถั่วต้องการดินที่มีไนโตรเจนสูงมากซึ่งไนโตรเจนที่มากเกินไปจะทำให้พริกไม่ออกฝักและเถาของถั่วก็อาจจะเลื้อยพันธุ์จนทำให้ต้นพริกขาดอากาศได้ครับพืชตระกูลกะหล่ำเช่นกะหล่ำปลีบรอกโคลีและคะน้าพืชกลุ่มนี้มีความต้องการสภาพดินที่แตกต่างจากพริกครับและมักจะแย่งสารอาหารกันเองครับมันฝรั่งมะเขือและสตรอเบอรี่มันฝรั่งและมะเขือเป็นพืชวงเดียวกับพริกจึงดึงดูดโรคและแมลงศัตรูพืชกลุ่มเดียวกันเข้ามาแย่งอาหารครับส่วนสตรอเบอรี่ก็เป็นพืชที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคเชื้อราได้ง่ายครับซึ่งอาจแพร่กระจายมาสู่ต้นพริกของเราได้ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเทคนิคการจัดสรรพื้นที่แปลงพริกด้วยพืชคู่หูและพืชคู่อริหวังว่าแฟนๆช่องเกษตรมุมใหม่จะได้ไอเดียไปปรับใช้ในสวนของตัวเองนะครับแต่สำหรับเนื้อหาในวันนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในช่องที่2ซึ่งจะเป็นการพูดคุยเจาะลึกรายละเอียดของ2พิธีกรที่จะมาวิเคราะห์กันแบบถึงแก่นเลยทีเดียวฝากติดตามรับชมกันต่อด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับลองจินตนาการดูนะคะสมมุติว่าต้นพริกที่เราอุตส่าห์ฟูมฟักดูแลมาเป็นเดือนๆอยู่ดีๆเกิดอาการใบเหลืองเหี่ยวเฉาหรือแบบไม่ออกผลเลยสิ่งแรกที่เรามักจะนึกถึงคืออะไรคะส่วนใหญ่ก็คงคิดว่าขาดปุ๋ยหรือเปล่า รดน้ำน้อยไปไหม หรือไม่ก็มีแมลงแอบมากินรากใช่ไหมครับ ใช่ค่ะเรามักจะมองหาปัญหาที่ตัวต้นไม้เองหรือไม่ก็ปัจจัยพื้นฐานอย่างดินกับน้ำเนาะแต่ความจริงที่น่าตกใจจากข้อมูลที่เราได้มาก็คือปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ดินไม่ได้อยู่ที่น้ำและไม่ได้อยู่ที่แมลงเลยค่ะแต่อยู่ที่ต้นไม้ที่ปลูกอยู่ข้างๆมันต่างหากยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการเกษตรมุมใหม่นะคะสวัสดีครับสำหรับการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้เราจะมาไขความลับของสังคมพืชกันค่ะเป็นประเด็นที่คนปลูกต้นไม้หลายคนเนี่ยมองข้ามไปอย่างน่าเสียดายเลยนะครับคือเวลาเราพูดถึงการวินิจฉัยปัญหาต้นไม้เรามักจะคาดหวังความชัดเจนเหมือนแบบการซ่อมเครื่องจักรอะครับอารมณ์แบบอาการนี้แปลว่าขาดธาตุอาหารตัวนี้ก็แค่เติมลงไปอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะครับที่ศึกษาเจาะลึกในเรื่องที่เรียกว่าการปลูกพืชพันธมิตรหรือ companion planting
ซึ่งวันนี้เราจะโฟกัสไปที่พืชสวนครัวยอดฮิตอย่างพริกเป็นหลักนะคะภารกิจของเราก็คือการถอดรหัสให้ได้ว่าใครคือผู้พิทักษ์ชั้นยอดที่ควรเชิญมาอยู่ใกล้ๆต้นพริกและใครคือคู่อริตัวร้ายที่ห้ามนำมาปลูกใกล้กันเด็ดขาด ใช่ครับเอาละค่ะ เรามาลองแยกแยะเรื่องนี้กันดูนะคะ ก่อนที่เราจะไปกางรายชื่อ blacklist หรือรายชื่อ VIP เราต้องมาทำความเข้าใจแนวคิดเรื่องสังคมของพืชกันก่อน ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆ การเลือกพืชมาปลูกใกล้ๆกันในแปลงผักก็เหมือนกับการเลือกเพื่อนร่วมห้องในหอพักนั่นแหละค่ะ อ่าเห็นภาพเลยครับ ใช่ไหมคะ คือเราย่อมต้องการคนที่นิสัยเข้ากันได้ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่ใช่คนที่แบบมาแย่งของกินในตู้เย็น หรือเปิดเพลงเสียงดังตอนเราจะนอน เป็นการเปรียบเทียบที่ตรงไปตรงมาที่สุดเลยครับกลไกนี้ในทางวิทยาศาสตร์เกษตรเนี่ยมันคือความพยายามที่จะจำลองและสร้างระบบนิเวศขนาดเล็ก หรือที่เรียกว่า Micro Ecosystem ขึ้นมาครับ อืม ระบบนิเวศขนาดเล็ก ใช่ครับ คือในธรรมชาติจริงๆ เราจะแทบไม่เห็นพืชชนิดเดียวขึ้นเรียงกันเป็นพืชจนสุดลูกหูลูกตานะครับ การปลูกพืชชนิดเดียวๆบนพื้นที่กว้างๆ หรือที่เราเรียกว่าการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ย มันคือความผิดปกติทางธรรมชาติที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมาเอง เดี๋ยวนะคะ แต่การทำแบบนั้นมันส่งผลเสียยังไงอะคะ ในเมื่อเราปลูกพืชชนิดเดียว การจัดการเรื่องน้ำหรือปุ๋ยก็น่าจะง่ายกว่าใช่ไหมคะ ในแง่ของการจัดการโดยมนุษย์มันอาจจะดูง่ายครับ แต่มันคือการสร้างบุฟเฟ่ชั้นดีให้กับแมลงศัตรูพืชและโรคพืชเลยล่ะครับ โหบุฟเฟ่ต์เลยเหรอคะ ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ แมลงศัตรูพืชส่วนใหญ่มีเรดาร์หรือเซ็นเซอร์ในการดมกลิ่น และมองเห็นพืชอาหารของมัน หากพื้นที่นั้นมีแต่ต้นพริกเต็มไปหมด กลิ่นของพริกก็จะโชยแรงมาก แมลงจะพุ่งตรงเข้ามาหาได้ง่ายดายเลยครับ อ๋อ พอไม่มีกลิ่นอื่นมาปน มันก็พุ่งเป้าได้เลย ถูกต้องครับ และเมื่อมันลงจอดที่ต้นแรกได้สำเร็จ มันก็สามารถกระโดดไปต้นที่ 2 3 4 ได้อย่างไม่มีอุปสรรค เพราะไม่มีพืชชนิดอื่นมาคอยส่งกลิ่นรบกวน หรือขัดขวางเส้นทางของมัน เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเรากำลังสร้างเมืองที่มีความหลากหลาย เพื่อไม่ให้ข้าศึกจับทางถูกนั่นเอง ใช่เลยครับ การจัดกลุ่มพืชที่เกื้อกูลกันมาปลูกแทรกไว้ จึงเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุอย่างแท้จริง มันช่วยทั้งพรางกลิ่น ควบคุมแมลงตามธรรมชาติ ไปจนถึงการจัดการโครงสร้างแร่ธาตุในดินเลยครับ พอเข้าใจกลไกพื้นฐานแบบนี้แล้ว ถึงเวลามาดูกันค่ะว่า ใครคือเพื่อนแท้ที่พริกอยากได้มาเป็นรูมเมทมากที่สุด จากเอกสารที่เรารวบรวมมา กลุ่มแรกที่โดดเด่นและได้คะแนนโหวตสูงมากคือกลุ่มสมุนไพรและดอกไม้ค่ะ กลุ่มนี้มีประโยชน์หลายอย่างมากครับ ตัวแรกเลยคือโหระพาหรือเบซิลนี่ถือเป็นบอดี้การ์ดประจำตัวพริกเลย เพราะกลิ่นน้ำมันหอมระเหยของมันเนี่ยช่วยพรางต้นพริกจากแมลงวันผลไม้ เพลี้ยแล้วก็ยุงได้ดีมากๆ แถมยังมีเกร็ดเล็กๆ จากผู้ปลูกหลายคนสังเกตด้วยนะคะว่า การปลูกโหระพาใกล้ๆช่วยให้พริกมีรสชาติที่เข้มข้นอร่อยขึ้นด้วย เรื่องรสชาติที่เปลี่ยนไปนั้น แม้จะยังเป็นที่ถกเถียงกันในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับว่ากลไกที่แท้จริงคืออะไร แต่นักวิจัยหลายคนเชื่อว่าสารระเหยจากโหระพาอาจจะไปกระตุ้นให้พริกสร้างกลไกป้องกันตัวบางอย่างครับ อ๋อความเครียดของพืชอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ประมาณนั้นครับ ซึ่งมันอาจจะส่งผลให้การสร้างสารแคปไซซินที่ให้ความเผ็ดร้อนเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นครับ น่าสนใจมากค่ะ นอกจากโหระพาแล้วโรสแมรี่ก็เป็นสมุนไพรอีกตัวที่เวิร์กมาก เพราะโรสแมรี่มีลักษณะเป็นพุ่มเตี้ยที่ทนทาน ช่วยคลุมดินไม่ให้น้ำระเหยเร็ว ซึ่งเป็นการสร้างสภาวะที่รากพลิกชอบมากเลยนะครับ คือดินเย็นและมีความชื้นพอเหมาะ แถมกลิ่นของโรสแมรี่ก็ฉุนพอที่จะไล่แมลงปีกแข็งหลายชนิดได้ด้วย แต่ถ้าพูดถึงสุดยอดผู้พิทักษ์ที่ข้อมูลทุกแหล่ง ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มออร์แกนิกหรือคู่มือเกษตรแผนใหม่ พูดตรงกันหมดเลยก็คือดอกดาวเรืองค่ะ เอาจริงๆ ตอนแรกแอบแปลกใจนะคะ แปลกใจยังไงครับ ก็แบบดาวเรืองเนี่ยนะคะ สีเหลืองๆส้มๆสวยๆเนี่ยมันมาเป็นบอดี้การ์ดให้พริกได้ยังไง ดึงดูดพึ่งมาผสมเกสรก็พอเข้าใจได้ แต่มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมคะ มีแน่นอนครับ เบื้องหลังสีสันที่สวยงามของดาวเรืองเนี่ยมันคืออาวุธสงครามชีวภาพระดับพักการเลยนะครับ โหขนาดนั้นเลย จริงๆครับ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อยู่บนดิน แต่อยู่ใต้ผิวดินลงไปครับ รากของดอกดาวเรืองจะผลิต และปล่อยสารเคมีคัดหลั่งตัวหนึ่งออกมา ชื่อว่าแอลฟาเทอร์เทียนิลครับ แอลฟาเทอร์เทียนิลมันทำหน้าที่อะไรคะ สารตัวนี้มีความพิเศษมาก คือมันเป็นพิษอย่างรุนแรงต่อไส้เดือนฝอยครับ หรือ nematodes
เดี๋ยวนะคะขออนุญาตอธิบายคำว่าไส้เดือนฝอยนิดหนึ่งมันไม่ใช่ไส้เดือนดินตัวอ้วนๆที่ช่วยพรวนดินให้เราใช่ไหมคะไม่ใช่เลยครับ คนละชนิดกันอย่างสิ้นเชิงเลย ไส้เดือนฝอยในที่นี้คือปรสิตขนาดจิ๋วที่มองแทบไม่เห็นด้วยตาเปล่าครับ มันชอบว่ายอยู่ในดินที่มีความชื้น แล้วเจาะเข้าไปฝังตัวในรากของต้นพริก เอ้ยฟังดูน่ากลัวครับ มันจะดูดกินน้ำเลี้ยงจนรากบวมปูดเป็นปมทำให้รากหาอาหารไม่ได้ ต้นพริกก็จะแคละแกร่นและค่อยๆตายไปในที่สุดครับ แล้วดาวเรืองมาช่วยยังไงคะ การที่เราปลูกดอกดาวเรืองแทรกไว้รอบๆแปลงพริกเนี่ยก็เหมือนการวางทุ่นระเบิดชีวภาพเอาไว้ครับเมื่อไส้เดือนฝอยเข้าใกล้รากดาวเรืองสารอัลฟาเทอร์เทอร์นิลก็จะเข้าไปทำลายระบบประสาทของพวกมัน เป็นการปกป้องรากต้นพริกได้อย่างหมดจดโดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีสังเคราะห์เลยครับ โห เป็นระบบรักษาความปลอดภัยใต้ดินที่ล้ำลึกมากเลยนะคะ แค่ปลูกดอกไม้สวยๆ ก็เหมือนได้ติดตั้งระบบเลเซอร์ป้องกันผู้บุกรุกใต้ดินแล้ว ใช่ครับธรรมชาติออกแบบมาดีมากและนอกจากกลุ่มดอกไม้ กลุ่มพืชกลิ่นฉุนอย่างตระกูลหอมกระเทียม ไม่ว่าจะเป็นหอมใหญ่ กระเทียมหรือกุยช่าย ก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีเยี่ยมไม่แพ้กันค่ะ เพราะกรรมฐานในพืชกลุ่มนี้ทำหน้าที่เหมือนเกราะล่องหน ช่วยขับไล่ทั้งเพลี้ย ด้วง และรบกวนระบบประสาทการดมกลิ่นของแมลงศัตรูพืช ๆ และข้อมูลยังระบุด้วยนะครับว่า สารประกอบจากรากของกระเทียม มีส่วนช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของสปอร์เชื้อรา ป้องกันโรคราสีเทาในแปลงได้ด้วย คือเยี่ยมไปเลยนะคะแบบนี้ ครับ การใช้พืชกลุ่มหอมกระเทียมถือเป็นกลยุทธ์เชิงป้องกันที่ได้ผลดีมาก คือสร้างกำแพงกลิ่นและสารเคมี เพื่อไม่ให้ศัตรูเข้ามาใกล้ตั้งแต่แรกเลยครับ แต่ตรงนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจมากๆ ในบันทึกข้อมูลมีการพูดถึงกลุ่มพืชอีกลักษณะหนึ่งที่ทำงานตรงกันข้ามเลย เรียกว่าพืชล่อแมลงหรือ trap crops ค่ะ กลุ่มนี้น่าสนใจครับ ยกตัวอย่างเช่น ดอกเนสเตอร์ชูมและผักกาดกวางตุ้ง ซึ่งหน้าที่ของพืชกลุ่มนี้คือการดึงดูดศัตรูพืชให้มาคุมฝูงกินตัวมันเอง ฟังดูแล้วมันขัดแย้งกันอย่างรุนแรงเลยนะคะ คือการที่เราตั้งใจปลูกพืชเพื่อเรียกแมลงศัตรูพืชเข้ามาในแปลงผักของเราเนี่ยมันจะไม่กลายเป็นการชักศึกเข้าบ้านแล้วหรอคะ สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ก็คือ กลไกของพืชล่อแมลงมันทำงานในลักษณะของการสร้างเป้าลวงหรือดีคอยครับ เป้าลวงยังไงคะ ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ แมลงอย่างเพลี้ยอ่อนหรือหมัดกระโดดเนี่ย มันมีความชอบในรสชาติอาหารต่างกัน สำหรับพวกมันแล้ว ต้นพริกอาจจะอร่อยระดับหนึ่ง แต่ผักกาดกวางตุ้งหรือดอกเนสเตอร์ชูมคืออาหารระดับมิชลินสตาร์ที่พวกมันโปรดปรานมากกว่าหลายเท่าเลยครับ อ๋อ คือมันอร่อยกว่าพริก ใช่ครับ เมื่อเราปลูกพืชล่อแมลงเหล่านี้ไว้ในบริเวณเดียวกัน แต่เว้นระยะห่างออกมาจากแปลงพริกหลักเล็กน้อย แมลงศัตรูพืชที่บินผ่านมา ก็จะพุ่งเป้าไปรุมถึงพืชล่อแมลงแทนครับ ปล่อยให้ต้นพริกของเราเติบโตได้อย่างปลอดภัย อืม เหมือนเราเอาเนื้อสเต็กชั้นดีไปวางล่อไว้อีกมุมหนึ่งเพื่อให้พวกมันไม่มาสนใจแซนด์วิชของเรานั่นเอง เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ แต่มันยังมีกลไกขั้นกว่าซ้อนอยู่อีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับ ยังไงคะ เมื่อศัตรูพืชไปกระจุกตัวรวมกันอยู่ที่ผักกาดกวางตุ้งเป็นจำนวนมาก มันจะกลายเป็นการส่งสัญญาณเรียกกองกำลังเสริมระดับท็อปของธรรมชาติได้เข้ามาครับ กองกำลังเสริมนี่คือพวกแมลงกินแมลงด้วยกันใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ซึ่งก็คือแมลงนักล่าที่มีประโยชน์ อย่างเช่นแตนเบียน และแมลงเต่าทองครับ อ๋อ พอมีเพลี้ยเยอะๆ แมลงต่อทองก็รู้ว่าที่นี่มีอาหาร ใช่ครับ การที่เพลี้ยไปรวมตัวกันหนาแน่น มันคือการสร้างแหล่งอาหารขนาดใหญ่ให้กับแมลงนักล่าเหล่านี้ พอแมลงนักล่าเข้ามาจัดการเพลี้ยจงราบคาบ พวกมันก็มักจะตั้งรกรากอยู่ในสวนของเราต่อไปครับ คอยเป็นทหารยามล่าตระเวนให้ต้นพริกของเราในระยะยาวเลย มันคือการรักษาสมดุลของระบบนิเวศอย่างแยบยลที่สุดเลยครับ ยอมเสียสละหมากตัวเล็กเพื่อรักษาขุนเอาไว้ แล้วแถมยังเป็นการต้อนศัตรูให้ไปรวมกันอยู่ในจุดฆ่าโซนเดียว เพื่อให้แมลงนักล่าจัดการได้ง่ายขึ้นด้วย ฉลาดสุดๆไปเลยค่ะธรรมชาติ เห็นด้วยครับ ในเมื่อเรามีเพื่อนรักที่ยอมพลีชีพเสียสละให้กันขนาดนี้แล้ว มันก็ต้องมีคู่อริที่ไม่ลงรอยกันอย่างรุนแรงบ้าง ข้อมูลที่เรามีระบุชัดเจนเลยว่า มีพืชบางกลุ่มที่ถ้าเอามาปลูกใกล้พริกเมื่อไหร่ ความพินาศมาเยือนแน่นอนค่ะ กลุ่มแรกที่ถูก blacklist เลยคือ พืชที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันกับพริกครับ อ้าวทำไมครอบครัวเดียวกันถึงเป็นอริกันล่ะคะ หรือที่เราเรียกว่าวงพริกมะเขือนั่นแหละครับ ซึ่งตัวท็อปที่ห้ามปลูกใกล้กันเด็ดขาดเลยก็คือมะเขือเปราะและมันฝรั่งครับ เหตุผลที่พืชในวงเดียวกันเป็นคู่อริกันเนี่ยไม่ใช่เพราะพวกมันเกลียดชังกัน หรือปล่อยสารเคมีทำร้ายกันนะครับ แต่เป็นเพราะพวกมันเหมือนกันเกินไปครับ เหมือนกันเกินไปยังไงคะ
พวกมันมีความต้องการทางชีวภาพที่เหมือนกันครับแร่ธาตุหลักที่ใช้ในการเจริญเติบโตก็ใช้สัดส่วนเดียวกันทำให้เกิดการแย่งอาหารกันอย่างรุนแรงเลยครับพวกมันเป็นเป้าหมายของโรคและแมลงชนิดเดียวกันเป๊ะๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นโรคใบไหม้เชื้อราที่รากหรือเพลี้ยหวี่ขาว โหแบบนี้ก็ระบาดง่ายเลยสิคะ ใช่ครับการที่คุณเอาพืชตระกูลเดียวกันมาปลูกติดๆกันก็เหมือนการสร้างทางด่วน8เลนให้เชื้อโรคและเพลี้ยสามารถแพร่ระบาดจากต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งได้อย่างรวดเร็วและไม่มีสะดุดเลยล่ะครับ งั้นขอเบรกตรงนี้ก่อนเลยค่ะผมดิฉันอ่านข้อมูลตรงนี้แล้วเกิดความสับสนอย่างหนึ่ง คือถ้าทฤษฎีบอกว่าพืชตระกูลเดียวกันอย่างมะเขือหรือมันฝรั่ง ห้ามปลูกใกล้พริกเด็ดขาด แล้วทำไมในบันทึกแหล่งข้อมูลถึงมีข้อยกเว้นบอกว่ามะเขือเทศ ซึ่งก็เป็นพืชวงเดียวกันเป๊ะๆกลับสามารถปลูกคู่กับพริกได้ล่ะคะสองอย่างนี้มันก็น่าจะดึงดูดโรคและแย่งอาหารเหมือนกันไม่ใช่หรอคะนี่นำไปสู่คำถามที่สำคัญมากเลยครับ และนี่แหละคือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและความซับซ้อนของธรรมชาติมะเขือเทศเป็นข้อยกเว้นที่พิเศษมากๆครับ มันพิเศษยังไงคะ แม้จะอยู่ในวงเดียวกันและมีความเสี่ยงเรื่องโรคเหมือนกัน แต่มะเขือเทศมีพฤติกรรมการเติบโตทางกายภาพที่สามารถเกื้อกูลพริกได้ครับมะเขือเทศมักจะโตสูงกว่า และมีใบที่แผ่กว้างกว่า มันจึงสามารถสร้างร่มเงาด้านบนได้ครับ ร่มเงาช่วยพลิกได้เหรอคะ ช่วยได้มหาศาลเลยครับ ร่มเงานี้มีประโยชน์ในการช่วยปกป้องผลพริกจากการโดนแดดช่วงบ่ายแผดเผา หรือที่เรียกว่าอาการผลไหม้แดดนั่นเองครับ อ๋อ แปลว่าผลประโยชน์เรื่องร่มเงามันคุ้มค่าพอที่จะเสี่ยงให้ปลูกใกล้กันได้ ว่างั้นเถอะ ใช่ครับ แต่มีเงื่อนไขและข้อบังคับที่เข้มงวดมากๆสำหรับคู่นี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะปลูกชิดกันได้เลย กฎข้อบังคับมีอะไรบ้างคะ กฎข้อแรกคือ ต้องเว้นระยะห่างระหว่างต้นอย่างน้อย 2 ฟุตขึ้นไปครับ เพื่อให้ระบบรากใต้ดินมีพื้นที่หายใจ และไม่เกิดการแย่งน้ำแย่งปุ๋ยกัน 2 ฟุตนะคะ ครับ กฎข้อที่ 2 ซึ่งเป็นกฎเหล็กเลยคือ ต้องสลับพื้นที่ปลูกหรือทำ crop rotation อย่างน้อยทุกๆ 3 ปีครับ ห้ามปลูกซ้ำที่เดิมใช่ไหมคะ ใช่ครับ ห้ามปลูกซ้ำที่เดิมเด็ดขาด เพื่อตัดวงจรการสะสมของสปอร์เชื้อโรค และไข่แมลงที่ฝังตัวอยู่ในดิน ถ้าผู้ปลูกไม่สามารถรักษากฎความห่างและการหมุนเวียนนี้ได้มะเขือเทศก็จะกลายร่างจากเพื่อนผู้ปกป้อง เป็นคู่อริตัวร้ายที่ทำลายพริกทันทีครับ คือเป็นเพื่อนกันได้ แต่ต้องมีช่องว่างส่วนตัวให้กันและกันบ้าง อย่าใกล้ชิดกันเกินไปจนอึดอัด กลุ่มคู่อริต่อมาที่เราต้องระวังคือ พวกจอมแย่งอาหารค่ะ กลุ่มนี้ก็อันตรายครับ อย่างแรกเลยคือพืชตระกูลกะหล่ำ เช่นกะหล่ำปลีกะหล่ำดอก หรือคะน้า พวกนี้มีความต้องการสภาพดินที่เป็นกลาง ในขณะที่พริกชอบดินที่มีความเป็นกรดอ่อนๆ ถ้าปลูกรวมกันการปรับปรุงดินให้ถูกใจฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ก็จะทำให้อีกฝั่งเติบโตไม่ได้ค่ะ แถมพวกกะหล่ำยังเป็นพืชที่กินจุกกินดุแย่งแร่ธาตุในดินเก่งมาก และอีกตัวที่แสบไม่แพ้กันคือถั่วค่ะ หลายคนอาจจะงงนะครับว่าถั่วเนี่ยนะเป็นคู่อริ เพราะปกติในวงการเกษตรจะรู้กันดีว่าพืชตระกูลถั่วมีไรโซเบียมที่ราก ช่วยดึงไนโตรเจนจากอากาศมาสะสมในดิน ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ซึ่งก็น่าจะดีกับพริกใช่เหรอ นั่นสิคะ ปุ๋ยฟรีๆในดินเลยนะทำไมถึงเป็นผลเสียล่ะคะ ปัญหามันอยู่ที่ปริมาณของไนโตรเจนครับ ต้นพริกต้องการไนโตรเจนในช่วงแรกของการเจริญเติบโตเพื่อสร้างใบและลำต้น แต่เมื่อถึงวัยที่ต้องออกดอกออกผล พริกต้องการฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมมากกว่าครับ อ้าว แล้วถ้าไนโตรเจนเยอะไปจะเป็นยังไงคะ ถ้าพริกปลูกอยู่ติดกับต้นถั่ว และได้รับไนโตรเจนอย่างต่อเนื่องในปริมาณที่มากเกินไป ต้นพริกจะเกิดอาการที่ชาวบ้านเรียกว่าบ้าใบครับ บ้าใบคือใบเยอะเหรอคะ คือลำต้นจะสูงใหญ่ ใบเขียวปัดดกหนามาก แต่จะไม่มีดอก หรือถ้ามีดอกก็จะร่วงหมดไม่ยอมติดผลเลยครับ กลายเป็นว่าเราได้ต้นพริกที่สวยงาม แต่ไม่มีพริกให้กิน แถมเถาของถั่วก็อาจจะเลื้อยมาพันรัดกิ่งพริกที่เปราะบางจนหักได้ด้วยครับ เห็นภาพเลยค่ะ ต้นไม้ใบสวยงามแต่ไร้ประโยชน์สำหรับห้องครัว และเราจะข้ามคู่อริตัวฉกาจที่สุดในรายชื่อไปไม่ได้เลยนะคะ นั่นคือเฟนเนลหรือยี่หราฝรั่งค่ะ ตัวนี้ร้ายกาจที่สุดครับ พืชชนิดนี้คือตัวแทนของการทำสงครามเคมีใต้ดินอย่างแท้จริงเลยค่ะ เฟนเนลจะปล่อยสารเคมีชนิดหนึ่งลงสู่ดิน ซึ่งสารตัวนี้มีฤทธิ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของพืชชนิดอื่นโดยตรง เป็นเพื่อนบ้านประเภทที่ถ้าใครมาอยู่ใกล้ ฉันจะปล่อยพิษใส่จนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่ง ปรากฏการณ์นี้ในทางพฤกษศาสตร์เรียกว่าอะลิโลพาธีครับ
เป็นกลไกการเอาตัวรอดขั้นสุดยอดของพืชบางชนิด เพื่อกำจัดคู่แข่งในการแย่งชิงพื้นที่และแสงแดด โหฟังดูโหดร้ายมาก ครับเฟนเนลคือพืชที่หวงถิ่นมาก สารเคมีที่มันปล่อยออกมาทางราก จะไปบล็อกกระบวนการแบ่งเซลล์และการดูดซึมแร่ธาตุของรากพริกเลยนะครับ ถ้านำเฟนเนลมาปลูกใกล้ต้นพริก คุณจะสังเกตเห็นเลยว่าต้นพริกจะหยุดการเจริญเติบโต แครกแกรนใบม้วนงอ และค่อยๆ ตายไปในที่สุดครับ น่าสงสารต้นพริกเลยค่ะ เฟนเนลจึงเป็นพืชที่ควรปลูกแยกไว้ในกระถางเดียวๆ หรือแปลงของมันเอง ห้ามเชิญมาปาร์ตี้ร่วมกับพืชผักสวนครัวชนิดอื่นเด็ดขาดเลยครับ เหมือนเพื่อนบ้านที่แอบวางยาในแท้งน้ำของหมู่บ้านเลยนะคะ น่ากลัวมาก เอาละค่ะ เมื่อเราแยกแยะและเข้าใจกลไกได้แล้วว่า ใครคือมิตรที่ควรเชิดชู ใครคือศัตรูที่ต้องหลีกเลี่ยง ขั้นตอนต่อไปคือการนำความรู้เหล่านี้มาลงมือปฏิบัติจริงค่ะ ครับ เราต้องมาดูเรื่องการจัดสรรพื้นที่ ใช่ค่ะ เราจะจัดสรรพื้นที่ในแปลงปลูกยังไงให้พืชเหล่านี้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ข้อมูลของเราแนะนำเทคนิคที่เรียกว่า living mulch หรือการปลูกพืชคลุมดินแบบมีชีวิต โดยการนำพืชอย่างแตงกวาและแครอทมาปลูกไว้ที่พื้นดินใต้ต้นพริกค่ะ นี่คือการออกแบบสถาปัตยกรรมทางธรรมชาติที่ชาญฉลาด และใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าที่สุดเลยครับ ลองเจาะลึกลงไปที่โครงสร้างรากนะครับ รากของต้นพริกเนี่ยจะแทงลึกลงไปในแนวดิ่ง เพื่อหาน้ำและอาหารในดินชั้นล่าง แล้วแตงกวาล่ะคะ ในขณะที่แตงกวามีระบบรากตื้นที่แผ่ขยายไปตามผิวดินชั้นบนครับ เพราะฉะนั้นมันจึงไม่เกิดการแย่งน้ำและอาหารกันเลย นอกจากนี้ใบที่แผ่กว้างใหญ่ของแตงกวาก็จะทำหน้าที่เหมือนร่ม หรือพรมปูพื้น ช่วยบังแสงแดดไม่ให้ตกกระทบผิวดินโดยตรงด้วยครับ อ๋อ พอแดดไม่ลงดินดินก็ชุ่มชื้นใช่ไหมคะ ใช่ครับ ลดการระเหยของน้ำทำให้ดินรอบๆรากพริก มีความชุ่มชื้นอยู่เสมอ ประหยัดน้ำในการรดไปได้มากเลยครับ แล้วแครอทล่ะคะ ใบมันไม่ได้ใหญ่พอที่จะคลุมดินได้นี่นา แครอททำหน้าที่ต่างออกไปครับ หัวแครอทที่แทงลึกลงไปในดิน จะทำหน้าที่เหมือนเครื่องพรวนดินตามธรรมชาติครับ เครื่องพรวนดินยังไงคะ เมื่อหัวแครอทขยายขนาดขึ้น มันจะดันให้ดินรอบๆร่วนซุย และมีช่องว่างอากาศทำให้ระบบรากของต้นพริก สามารถช้อนใช้ไปหาแร่ธาตุได้ง่ายขึ้นครับ ทั้งแตงกวาและแครอทจึงเป็นการเติมเต็มช่องว่างทางนิเวศวิทยาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ ภาพที่เห็นในหัวดิฉันตอนนี้ มันเหมือนการสร้างคอนโดมิเนียมสำหรับพืชผักเลยค่ะ เรามีต้นพริกอาศัยอยู่ชั้นกลาง เป็นผู้เช่าหลักที่คอยรับแสงแดด มีร่มเงาของต้นมะเขือเทศกลางเป็นหลังคาอยู่ชั้นบนสุด มีแตงกวาเป็นพรมปูพื้นอยู่ชั้นล่างสุดช่วยรักษาความเย็น เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ และเมื่อมองทะลุลงไปใต้ดิน ก็มีการแบ่งโซนพื้นที่ของรากอย่างเป็นระเบียบด้วย ชั้นบนเป็นรากแตงกวา ชั้นกลางเป็นแครอทคอยพรวนดิน และชั้นล่างเป็นรากพริก ทุกคนมีพื้นที่ของตัวเองไม่ล้ำเส้นกัน แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้มีพื้นที่สวนกว้างๆล่ะคะ ถ้าต้องปลูกในกระถางริมระเบียง ข้อมูลแนะนำว่ายังไงบ้างคะ สำหรับการปลูกในกระถาง ข้อจำกัดหลักคือเรื่องของปริมาตรดินและพื้นที่รากครับ ข้อมูลแนะนำว่า หัวใจสำคัญที่สุดคือ ขนาดของกระถางครับ ต้องใหญ่แค่ไหนคะ ต้องใช้กระถางความจุอย่างน้อย 10 แกลลอนขึ้นไปครับ หรือประมาณเกือบ 40 ลิตรเลยทีเดียว โหใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย ใช่ครับ เพื่อไม่ให้รากของพืชเกิดการเบียดเสียดจนอึดอัด หรือที่เรียกว่า root bound ครับ และถ้าจะปลูกพืชพันธมิตรร่วมกับพริกในกระถางเดียวกัน ควรหลีกเลี่ยงพืชที่มีรากลึก หรือกินอาหารเก่ง ควรเลือกจับคู่กับสมุนไพรที่มีระบบรากตื้นๆ และส่งพุ่มเล็กเท่านั้นครับ อย่างเช่นพวกต้นหอม ผักชีลาว หรือโหระพาต้นเล็กๆ ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ เพื่อป้องกันสงครามแย่งน้ำใต้ดินในพื้นที่จำกัดนั่นเองครับ สรุปสั้นๆสำหรับการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดในวันนี้เลยก็คือ ถ้าอยากให้พริกที่บ้านเจริญเติบโตอย่างแข็งแรง ออกผลดกเต็มต้น เราต้องหยุดวิธีคิดแบบโดดเดี่ยว ที่มองแค่ตัวต้นพริกเพียงอย่างเดียว แล้วเริ่มหันมาสร้างสังคมที่ดีให้กับมันค่ะ เป็นคำสรุปที่ครอบคลุมมากครับ เลือกสมุนไพรกลิ่นฉุน และดอกดาวเรืองมาเป็นเกราะป้องกันทางธรรมชาติ ใช้พืชล่อมแมลงเป็นตัวเบี่ยงเบนความสนใจของศัตรู และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องกันพืชจอมแย่งอาหาร และพืชจอมปล่อยพิษอย่างเฟนเนลให้อยู่ห่างๆเอาไว้ให้ไกลที่สุดค่ะ
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่นะครับท้ายที่สุดแล้วการทำเกษตรหรือการปลูกต้นไม้ไม่ใช่การที่เราเข้าไปพยายามควบคุมธรรมชาติอย่างเบ็ดเสร็จแต่คือการทำความเข้าใจกฎเกณฑ์ของมันเรียนรู้ว่าใครพึ่งพาใครใครขัดแย้งกับใคร แล้วเราก็ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการใช่ไหมคะ ใช่ครับจัดวางองค์ประกอบต่างๆ ให้ระบบนิเวศขนาดเล็กของเราทำงานร่วมกันอย่างสอดคล้องที่สุดครับสภาพแวดล้อมที่ต่างกันย่อมต้องการการปรับเปลี่ยนเสมอคนปลูกต้องจำหมั่นสังเกตและเรียนรู้ไปพร้อมกับต้นไม้ด้วยครับ ย้อนกลับไปที่ภาพจำของเราในตอนต้นนะคะ ดินในกระถางที่เรามองเห็นว่ามันดูทึบตันนิ่งสงบและไม่มีอะไรเกิดขึ้นแท้ที่จริงแล้วภายใต้ความคลุมเครือนั้น มันมีความเป็นระเบียบและการพึ่งพาอาศัยกันซ่อนอยู่ค่ะ ใช่ครับมันมีโลกอีกใบอยู่ตรงนั้น และถ้าทุกคนลองนำข้อมูลทั้งหมดในวันนี้ มาคิดทบทวนดูให้ดี ถ้าพืชอย่างดอกดาวเรืองสามารถปล่อยสารเคมีลงดิน เพื่อสร้างเกราะป้องกันรากพลิกได้ หรือต้นเฟนเนลสามารถปล่อยสารพิษเพื่อขัดขวางการเติบโตของเพื่อนบ้านได้ มันก็น่าคิดและขนลุกเหมือนกันนะคะว่า ภายใต้ผิวดินที่เรากำลังเหยียบอยู่นี้ รากต้นไม้นับล้านเส้น อาจจะกำลังพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูล ส่งสัญญาณเตือนภัย หรือแม้กระทั่งทำสงครามเคมีต่อต้านกันและกันอยู่ตลอดเวลา โอ้โหเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ มีแบบที่เรามองไม่เห็นและไม่เคยได้ยินเสียงเลยด้วยซ้ำธรรมชาติมีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตใต้ดินของมันเอง ที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะจินตนาการถึงเลยค่ะ ลองกลับไปมองกระถางต้นไม้ที่ระเบียงบ้านดูสิคะ ไม่แน่ว่าตอนนี้พวกมันอาจจะกำลังวางแผนการอะไรบางอย่างร่วมกันอยู่ก็เป็นได้สำหรับวันนี้การเจาะลึกข้อมูลของเราก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ฝากติดตามและสนับสนุนสินค้ากันได้นะครับ